นานมาแล้วยังมีเด็กผู้หญิงอยู่2 คนชื่อว่าร่มกับรื่นทั้ง2 คนเป็นเด็กกำพร้าพวกเธอนั้นอยู่กับยายที่อาศัยที่ดินวัดเป็นที่อยู่อาศัยโดยสมัยที่ตาของพวกเธอยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ปลูกกระต๊อบเอาไว้จนเมื่อผู้เป็นตาตายจากไปยายและร่มกับรื่นก็ยังคงอาศัยหลับนอนอยู่ในกระต๊อบที่เก่าจนใกล้จะผุพังเรื่อยมากิจวัตรประจำวันของร่มกับรื่นในแต่ละวันนั้นก็เหมือนกันโดยในทุกๆเช้ายายจะปลุกร่มกับรื่นให้ไปทำความสะอาดภายในวัดทั้ง3 คนจะช่วยกันเก็บกวาดจนลานวัดสะอาดสะอ้านและเก็บล้างถ้วยโถโอชามจากนั้นเมื่อได้กับข้าวกับปลามาก็จะนำกลับมากินด้วยกันที่กระต๊อบพอสายหน่อยยายก็จะพาร่มกับรื่นไปดูแลพวกหมาแมวในวัดแล้วก็ออกไปรับจ้างในตลาดของหมู่บ้านเพราะยายเป็นคนขยันและอดทนทำให้ร่มกับรื่นซึมซับนิสัยในทุกๆวันและทำอะไรเหมือนอย่างที่ยายทำทุกอย่างยายของร่มกับรื่นชื่อว่ายายพลับยายพลับนั้นเป็นคนประหยัดอดออมเมื่อได้เงินจากการรับจ้างก็จะนำเงินมาถวายพระหรือไม่ก็นำไปซื้อข้าวสารจากนั้นก็จะหุงหาอาหารนำมาถวายพระในวัดอยู่เป็นประจำและคอยเลี้ยงดูหมาแมวในวัดรวมทั้งหมาแมวจรจัดด้วยแกชอบทำบุญทำทานอย่างที่สุดแม้ตัวยายพลับเองจะยากจนแต่แกไม่เคยจนน้ำใจและไม่เคยจะรับน้ำใจจากใครกลับคืนเมื่อชาวบ้านขยันขยอจะให้นั่นให้นี่แกก็จะปฏิเสธและบอกพวกเขาว่าให้นำไปถวายวัดยายพลับได้สั่งสอนให้ร่มกับรื่นเป็นคนชอบทำบุญทำทานแกจะบอกกับหลานๆอยู่เสมอว่าการให้ย่อมดีกว่าการรับและชีวิตจะไม่ลำบากในวันข้างหน้าพวกเองจำไว้นะจงหมั่นทำบุญสุนทานแล้วผลบุญจะทำให้สมหวังในสักวันหนึ่งแล้วยายได้อะไรล่ะร่มไม่เห็นว่ายายจะร่ำรวยขึ้นมาเลยแล้วเราอดอยากหรือไม่อีร่มที่ยายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนี่คือผลจากการบุญแล้วถ้าข้าอยากร่ำรวยทำบุญแล้วข้าจะร่ำรวยไหมยายรวยได้สิอีรื่นแต่เองต้องอธิษฐานเมื่อทำบุญสุนทานขอให้ผลบุญส่งให้เองร่ำรวยเมื่อร่มกับรื่นเติบโตเป็นสาวยายพลับก็จากไปด้วยวัยชราชาวบ้านในละแวกนั้นได้ช่วยกันจัดงานศพให้กับแกและมีชาวบ้านใจดีคนหนึ่งได้รับร่มกับรื่นไปดูแลจนกระทั่งมีชายหนุ่มมาสู่ขอพวกเธอแต่งงานหลังจากนั้นร่มกับรื่นก็แยกย้ายกันไปอยู่กับสามีแต่ทั้งคู่ก็ยังคงอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันร่มนั้นมีสามีชื่อว่าครื้นส่วนรื่นมีสามีชื่อว่าคมสามีของทั้ง2 คนนั้นไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่เป็นคนดีและขยันอดทนครื้นนั้นได้พาร่มไปปลูกบ้านอยู่ที่ริมคลองและต่อเรือออกจับปลาในทุกๆวันส่วนคมก็ได้พารื่นไปปลูกบ้านอยู่ที่ชายป่าและยึดอาชีพทำไร่ทำนาปลูกผักไปตามประสาทั้ง2 ครอบครัวต่างก็ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวในส่วนตัวของรื่นนั้นเธอไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยคือยังมีนิสัยชอบทำบุญทำทานและคมเองก็มีนิสัยเหมือนกันกับรื่นต่างก็ชอบที่จะให้ทานชอบช่วยเหลือผู้อื่นในทุกๆวันรื่นกับคมจะไปตักบาตรจากนั้นก็นำข้าวไปให้หมาแมวและช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากอยู่เสมอจนบางครั้งก็แทบไม่มีเงินเหลือติดตัวเลยเราทำบุญอย่างนี้มันดีแล้วหรือพี่คมวันนี้เราเหลืออยู่แค่นี้เองข้าวสารถ้วยหนึ่งปลา1 ตัวกับเงินแค่เนี้ยจะเป็นไรไปเล่าข้าสบายใจเองก็สบายใจใช่หรือไม่ก็ใช่แต่ข้าก็อยากจะร่ำรวยบ้างเดี๋ยวผลบุญก็ช่วยเราเองจำคำของยายเองไม่ได้หรือหลังจากนั้นไม่นานพืชผักในไร่นาของรื่นกับคมก็ถูกแมลงกัดกินทำให้ได้รับความเสียหายชีวิตก็เริ่มลำบากมากขึ้นแต่ทั้งคู่ก็ยังเข้าใจและรักใคร่กันดีแม้จะไม่ค่อยมีเงินทองแถมยากจนลงกว่าเดิมอีก
แต่ในทุกๆเช้าทั้งสองคนก็ยังคงไปตักบาตรไม่เคยขาดยังพยายามช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือหมาแมวและพยายามพลิกฟื้นไร่นาพืชผักให้กลับมางอกงามเหมือนเดิมส่วนชีวิตของร่มกับครื้นนั้นจะแตกต่างกับรื่นและคมร่มที่เป็นพี่สาวของรื่นเริ่มไม่ค่อยใส่ใจวัดวาไม่สนใจตักบาตรใส่บาตรพระไม่สนใจอะไรเลยนอกจากการทำมาหากินจริงๆแล้วร่มยังคงเป็นคนใจดีแต่ครื้นนั้นไม่เหมือนกับคมตรงที่เขาไม่ค่อยชอบทำบุญสุนทานสักเท่าไหร่นักเขาไม่ใช่คนไม่ดีแต่เขาชอบที่จะทำมาหากินมากกว่านานๆครั้งถึงจะชวนร่มไปวัดสักครั้งหนึ่งและมักจะชวนร่มออกไปจับปลาหาปลาแล้วนำปลามาขายในแต่ละวันร่มกับครื้นจะยุ่งวุ่นวายกับการงานของตัวเองและมีเงินมีทองมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็กลายเป็นคนมีฐานะในหมู่บ้านแห่งนั้นซึ่งแตกต่างกับครอบครัวของรื่นและคมที่ยิ่งยากจนลงทุกวันอยู่มาวันหนึ่งในเวลาเช้ามืดคมกับรื่นได้นั่งมองหน้ากันและมองดูข้าวสารที่เหลืออยู่แค่ถ้วยเดียวกับปลาแห้งอีก2 ตัวทั้งบ้านของทั้งสองคนเหลืออาหารอยู่เพียงแค่นี้ทั้งคู่นั้นกำลังตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรดีจะเก็บข้าวสารกับปลาแห้งไว้ทำอาหารให้กับตัวเองหรือจะนำไปตักบาตรในตอนเช้าสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็เลือกที่จะหุงข้าวปลาย่างแล้วนำอาหารไปถวายพระและบังเอิญวันนั้นทั้งคู่ได้พบกับร่มและครื้นในวัดเข้าพอดีพี่ร่มมาวัดด้วยหรือข้าไม่เห็นพี่ที่วัดตั้งนานแล้ววันนี้ข้าอยากทำบุญน่ะแล้วทำไมเองถึงดูซูบซีดเนื้อตัวมอมแมมอย่างนี้เล่าเรื่องได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับพี่สาวฟังจนร่มรู้สึกสงสารน้องสาวเธอเลยให้เงินน้องสาวกับน้องเขยไปลงทุนทำไร่ปลูกผักรื่นกับคมดีใจมากทั้งคู่บอกขอบคุณร่มและรีบกลับไปที่บ้านจากนั้นทั้งคู่ก็ช่วยกันทำไร่ปลูกผักจนผ่านไปหลายเดือนและใกล้ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วแต่จู่ๆก็เกิดฝนตกหนักจนน้ำท่วมทำให้ผักในสวนในไร่ของคมกับรื่นเสียหายทั้งหมดรื่นกับคมได้แต่ถอนหายใจและยืนมองแปลงผักที่เสียหายยับเยินด้วยอาการพูดไม่ออกบอกไม่ถูกจะได้เงินอยู่แล้วเชียวทำไมเป็นแบบนี้นะสวรรค์ช่างแกล้งเราจริงๆข้าเหนื่อยจังพี่คมไม่เป็นไรเรายังมีเงินเหลืออยู่นิดหน่อยไปซื้อข้าวสารกับปลาแห้งมาไว้หุงทำบุญกันเถอะเหตุการณ์น้ำท่วมได้สร้างความเสียหายให้กับครอบครัวของรื่นกับคมแต่กลับนำความโชคดีมาให้ร่มกับครื้นเพราะทั้งคู่หาปลาได้มากมายและได้เงินมากโขจากการนำปลาไปขายในครั้งนั้นพี่ครื้นเราไปทำบุญกันเถอะอย่าเลยเอาไว้วันหลังดีกว่าวันนี้ข้าเหนื่อยมากแล้วและเหตุการณ์ของทั้งสองครอบครัวในเมืองมนุษย์นั้นได้อยู่ในสายตาของเทวดา2 ตนบนสวรรค์พวกเขามองดูชีวิตของรื่นกับคมและร่มกับครื้นในทุกๆวันจนเทวดาตนหนึ่งเกิดความสงสัยว่าทำไมรื่นกับคมถึงไม่สุขสบายเสียทีชีวิตมีแต่ความโชคร้ายทั้งที่เป็นคนดีขยันอดทนและทำบุญสุนทานจนเป็นนิสัยข้าไม่เข้าใจใยชีวิตของรื่นกับคมถึงไม่สุขสบายไม่ร่ำรวยทั้งที่ทำบุญไม่เคยขาดทั้งสองยังมีบาปกรรมติดตัวอยู่ข้าสงสารและข้าอยากจะลงไปช่วยเหลือพวกเขาอย่าเลยท่านช่วยอะไรไม่ได้ดอกแต่เทวดาตนนั้นไม่เชื่อและได้ลงไปยังเมืองมนุษย์เขาได้เสกแก้วแหวนเงินทองใส่ไว้ในถุงผ้าแต่มีแมวตัวหนึ่งได้คาบถุงผ้านั้นไปเสียเมื่อรื่นกับคมกลับมาถึงบ้านก็ไม่พบถุงผ้านั้นแล้วเทวดาตนนั้นยังไม่ละความตั้งใจจึงได้กลับไปเสกแก้วแหวนเงินทองใส่ถุงผ้าไว้อีกพอรุ่งเช้าเมื่อแสงแดดส่องเข้าไปในบ้านแดดยามเช้าได้ส่องกระทบกับแหวนทองคำที่โผล่พ้นถุงผ้าออกมานิดหน่อยแหวนนั้นเปล่งประกายสวยงามจนนกกาที่บินอยู่นั้นได้เห็นแสงแวววับส่องออกมาทางหน้าต่างมันจึงบินเข้าไปคาบถุงผ้านั้นออกมา
ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่รื่นตื่นขึ้นมาพอดีและเห็นแวบๆว่านกกาได้โผบินผ่านไปนกกาตัวนั้นได้คาบถุงผ้าไปวางไว้บนคบไม้ที่ชายป่านั่นเจ้านกกาคาบอะไรไปนะช่างมันเถอะเทวดาที่มองดูผลงานของตัวเองที่ถูกอีกาคาบไปนั้นก็ได้แต่ถอนหายใจและคิดหาลู่ทางที่จะช่วยเหลือรื่นกับคมอีกนี่ท่านยังไม่ยอมแพ้หรือท่านช่วยพวกเขาไม่ได้ดอกบาปกรรมยังติดตัวทั้งสองคนอยู่ข้าจะลองดูอีกครั้งเทวดาตนนั้นได้ลงมายังบ้านของรื่นกับคมและได้นำไหทองคำไปวางไว้ที่ประตูหน้าบ้านเพราะเทวดาคิดว่าอย่างไรเสียเมื่อรื่นกับคมตื่นขึ้นในตอนเช้าและเปิดประตูออกมาเพื่อจะไปตักบาตรทั้งสองคนก็จะต้องเห็นไหทองคำอย่างแน่นอนแต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นอย่างนั้นเพราะวันนั้นรื่นกับคมไม่สบายทั้งคู่เลยนอนตื่นสายและกว่าจะเปิดประตูบ้านออกมาไหทองคำใบนั้นก็หายไปแล้วโดยก่อนที่รื่นจะเปิดประตูออกมาก็ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งเดินผ่านมาและเห็นไหทองคำใบนั้นเข้าชาวบ้านคนนั้นเลยขโมยมันไปชิชะมนุษย์คู่นี้มีบุญแต่กรรมบางจริงๆเทวดายังไม่ละความตั้งใจในคืนนั้นเขาได้ลงไปที่บ้านของรื่นกับคมอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้เขาได้เสกแก้วแหวนเงินทองใส่ไว้ในถุงผ้าวางไว้บนหมอนของรื่นเลยเมื่อรื่นตื่นขึ้นมาเธอก็เห็นถุงใบนั้นพอเปิดออกดูสองผัวเมียก็ดีใจมากและยกมือไหว้เทวดาฟ้าดินอยู่ไม่หยุดเมื่อตั้งสติได้และคิดว่าตัวเองจะร่ำรวยแล้วรื่นก็นึกถึงพี่สาวขึ้นมาเธอเลยชวนคมเดินทางไปหาร่มกับครื้นไปหาพี่ร่มกับพี่ครื้นดีกว่าข้าจะไปบอกว่าข้ากับพี่ร่ำรวยแล้วรื่นหยิบถุงผ้าแล้วรีบออกจากบ้านไปทันทีเมื่อไปถึงเธอก็เห็นร่มกับครื้นกำลังช่วยกันนำเรือที่มีปลาอยู่เต็มลำเข้ามาจอดเทียบที่ตลิ่งเธอรีบวิ่งเข้าไปหาพี่สาวและรีบเปิดถุงผ้าออกเพื่อจะยื่นให้ดูแต่เธอได้สะดุดก้อนดินแถวนั้นจนทำให้ถุงผ้าที่ใส่แก้วแหวนเงินทองร่วงลงไปในน้ำรื่นกับคมตกใจมากส่วนครื้นนั้นก็รีบกระโดดลงไปในน้ำเพื่อที่จะช่วยงมหาให้แต่สุดท้ายก็หาไม่เจอรื่นกับคมเสียใจมากและเทวดาที่มองดูอยู่นั้นก็ถึงกับถอดใจยอมรับในสิ่งที่เทวดาอีกตนบอกข้าเชื่อแล้วไม่ว่าจะเมตตาช่วยเหลืออย่างไรถ้าบาปกรรมของเขายังไม่หมดสิ้นก็ช่วยอะไรไม่ได้เทวดาได้แต่เห็นใจในความโชคร้ายของรื่นและคมจำใจต้องปล่อยให้ทั้งคู่ลำบากยากจนต่อไปและรอวันที่บาปกรรมของทั้งคู่จะหมดสิ้นลงถึงจะกลับไปช่วยเหลืออีกครั้งซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกนานแค่ไหนกว่าที่รื่นกับคมจะหมดกรรม